หมอนจมแบบนี้แก้ไขยังไงดีคลิปนี้มีคำตอบนะคะไปดูกันเลยมีอาร์มแชร์นะคะมีหมอนแต่ทีนี้หมอนมันจมไปกับอาร์มแชร์แบบนี้นะคะปรับเท่าไหร่ยังไงก็ยากมากๆเลยเดี๋ยวจะมีเครื่องมือแนะนำนะคะทำให้การทำงานเนี่ยมันง่ายขึ้นสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะก็ไปดูกันเลยก็ก่อนอื่นนะคะก็มาคลิกที่หมอนก่อนแล้วก็มาที่แถบ modify นะคะ modify list ตรงนี้คลิกเลยเราจะใช้เครื่องมือ FFD 4x4x4 คลิกเลยนะคะหลังจากนั้นมันก็จะมีพวกเส้นตารางสีส้มๆพวกนี้เกิดขึ้นนะคะเรามาคลิกที่ลูกศรตรงนี้แล้วก็เลือก control point แล้วก็ลองสังเกตนะคะเวลาเราไปคลิกเลือกที่บริเวณจุดพวกนี้มันก็จะเป็นจุดสีเหลืองแบบนี้นะคะทีนี้เราก็สามารถขยับจุดได้เลยแบบนี้นะคะเราก็มาดูที่ตรงไหนที่มันจมไปกับตัวอาร์มแชร์เนี่ยเราก็ไปเลื่อนจุดตรงนั้นได้เลยคลิกค้างนะคะเลือกจุดให้เกิดสีเหลืองแบบนี้แล้วเราก็ค่อยๆเลื่อนนะคะมันจะค่อยๆขยับนะคะไม่ได้ขยับไปทั้งหมดเลยเป็นการดัดนั่นเองกด F3 นะคะเพื่อดูจุดตรงนี้นะคะแล้วเราก็เลื่อนขึ้นมาได้เลยแค่นี้ค่อยๆเลื่อนนะคะลองดูนะคะว่าตรงไหนมันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นเราก็ค่อยๆแก้ไขไปตรงนี้จมใช่ไหมเลื่อนเลยตรงนี้ยังจมอยู่แล้วก็ค่อยๆเลื่อนนะคะค่อยๆดัดเข้าไปทีนี้อยากให้มันพองขึ้นใช่ไหมเราก็ค่อยๆดึงขึ้นแค่นี้นะคะอันนี้ก็คือเครื่องมือ FFD 4x4x4 ถ้าพอใจแล้วเราก็มาคลิกออก1ครั้งนะคะแล้วก็ไปเรนเดอร์ได้เลย